คติกาลสูตรช่างหม้อชื่อคติกาละพระไตรปิฎกเล่มที่13พระสุตตันตปิฎกเล่มที่5มัชฌิมนิกายมัชฌิมปัญนาถสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจาริกไปในโกศลชนบทพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเสด็จแวะออกห่างจากทางแล้วได้ทรงแย้มพระสวนไปในประเทศแห่งหนึ่งครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้มีความคิดว่าเหตุอะไรหนอปัจจัยอะไรที่พระผู้มีพระภาคทรงแย้มพระสวนพระตถาคตทั้งหลายจะทรงแย้มพระสวนโดยหาเหตุมิได้นั้นไม่มีดังนี้ท่านพระอานนท์จึงทำผ้าอุตรสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเหตุอะไรหนอปัจจัยอะไรที่พระผู้มีพระภาคทรงแย้มพระสวนพระตถาคตทั้งหลายจะทรงแย้มพระสวนโดยหาเหตุไม่ได้นั้นไม่มีพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนอานนท์เรื่องเคยมีมาแล้วที่ประเทศนี้ได้มีนิคมชื่อเวภาลิกาเป็นนิคมมั่งคั่งและเจริญมีคนมากมีมนุษย์หนาแน่นพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอาศัยเวภาลินิคมอยู่ดูก่อนอานนท์ได้ยินว่าที่นี่เป็นพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งตรัสสอนภิกษุสงฆ์ที่นี่ครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้ปูสังฆติ4 ชั้นถวายแล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าอย่างนั้นขอพระผู้มีพระภาคประทับนั่งเถิดเมื่อเป็นเช่นนี้ภูมิประเทศนี้จักได้เป็นสวนที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า2 พระองค์ทรงบริโภคพระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่ท่านพระอานนท์ปูถวายแล้วจึงตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เรื่องเคยมีมาแล้วในประเทศนี้มีนิคมชื่อเวภาลิกาเป็นนิคมมั่งคั่งและเจริญมีคนมากมีมนุษย์หนาแน่นดูก่อนอานนท์พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอาศัยเวภาลินิคมอยู่ได้ยินว่าที่นี่เป็นพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งตรัสสอนภิกษุสงฆ์ที่นี่และในเวภาลิกานิคมมีช่างหม้อชื่อคติกาละเป็นอุปถาของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอุปถาผู้เลิศมีมานพชื่อโชติปาละเป็นสหายของช่างหม้อชื่อคติกาละเป็นสหายที่รักครั้งนั้นคติกาละช่างหม้อเรียกโชติปาละมานพมาว่ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาค
ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นการดีดูก่อนอานนท์เมื่อคติกาละช่างหม้อกล่าวอย่างนี้แล้วโชติปาลมานพได้กล่าวว่าอย่าเลยเพื่อนคติกาละจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะศีรษะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่าดูก่อนอานนท์แม้ครั้งที่สองคติกาละช่างหม้อก็ได้กล่าวกับโชติปาลมานพว่ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นการดีแม้ครั้งที่สองโชติปาลมานพก็ได้กล่าวว่าอย่าเลยเพื่อนคติกาละจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะศีรษะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่าแม้ครั้งที่สามคติกาละช่างหม้อก็ได้กล่าวว่ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นการดีดูก่อนอานนท์แม้ครั้งที่สามโชติปาลมานพก็กล่าวว่าอย่าเลยเพื่อนคติกาละจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะศีรษะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่าคติกาละกล่าวว่าเพื่อนโชติปาละถ้าอย่างนั้นเรามาถือเอาเครื่องสำหรับสีตัวเมื่อเวลาอาบน้ำไปแม่น้ำเพื่ออาบน้ำกันเถิดโชติปาลมานพรับคำคติกาละช่างหม้อแล้วดูก่อนอานนท์ลำดับนั้นคติกาละช่างหม้อและโชติปาลมานพได้ถือเอาเครื่องสำหรับสีตัวเมื่อเวลาอาบน้ำไปยังแม่น้ำเพื่ออาบน้ำครั้งนั้นแลคติกาละช่างหม้อได้เรียกโชติปาลมานพมากล่าวว่าเพื่อนโชติปาละนี้ก็ไม่ไกลพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นความดีดูก่อนอานนท์เมื่อคติกาละช่างหม้อกล่าวอย่างนี้แล้วโชติปาลมานพได้กล่าวกับคติกาละช่างหม้อว่าอย่าเลยเพื่อนคติกาละจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณะโล้นนั้นที่เราเห็นแล้วเล่าแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามคติกาละช่างหม้อก็ได้เรียกโชติปาลมานพมากล่าวว่าเพื่อนโชติปาละนี้ไม่ไกลจากพระอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมมุติกันว่าเป็นการดี แม้ครั้งที่โชติปาลมานพก็ได้กล่าวกับคติกาละช่างหม้อว่าอย่าเลยเพื่อนคติกาละจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณศีรษะโล้นนั้น ที่เราเห็นแล้วเล่า ดูก่อนอานนท์ลำดับนั้นคติกาละช่างหม้อได้จับโชติปาลมานพที่ชายพกแล้ว กล่าวว่าเพื่อนโชติปาละนี้ก็ไม่ไกลละอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นการดีลำดับนั้นโชติปาลมานพได้ให้คติกาละช่างหม้อปล่อยชายพกแล้ว กล่าวว่าอย่าเลยเพื่อนคติกาละจะมีประโยชน์อะไรด้วยพระสมณศีรษะโล้นนั้น ที่เราเห็นแล้วเล่า ดูก่อนอานนท์ลำดับนั้นคติกาละช่างหม้อจับโชติปาละผู้อาบน้ำดำกล้าวที่ผมแล้ว กล่าวว่าเพื่อนโชติปาละนี้ไม่ไกลจากอารามของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเถิดเพื่อนโชติปาละเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมมุติกันว่าเป็นการดีครั้งนั้นโชติปาลมานพมีความคิดว่าน่าอัศจรรย์หนอไม่เคยมีมาหนอท่านที่คติกาละช่างหม้อผู้มีชาติต่ำมาจับที่ผมของเราผู้อาบน้ำดำกล้าวแล้วการที่เราไปนี้เห็นจะไม่เป็นการเล็กน้อยหนอดังนี้แล้วได้กล่าวกับคติกาละช่างหม้อว่าเพื่อนคติกาละการที่เพื่อนทำความพยายามตั้งแต่ชักชวนด้วยวาจาจับที่ชายพกจนล่วงเลยถึงจับที่ผมนั้นก็เพื่อชวนกันให้ไปในสำนักพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเท่านั้นเองหรือคติกาละกล่าวว่าเท่านั้นเองเพื่อนโชติปาละจริงเช่นนั้นเพื่อนก็การที่เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นความดีโชติปาละกล่าวว่าเพื่อนคติกาละถ้าอย่างนั้นจงปล่อยเถิดเราจักไปดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นคติกาละช่างหม้อและโชติปาละมานพได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับแล้วคติกาละช่างหม้อถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งส่วนโชติปาละมานพได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว
ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี่โชติปาลมานพเป็นสหายที่รักของข้าพระพุทธเจ้าขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมแก่โชติปาลมานพนี้เถิดดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะทรงยังคติกาละช่างหม้อและโชติปาลมานพให้เห็นแจ้งให้สมาทานอาถรรพ์ให้ล่าเริงด้วยธรรมิกถาลำดับนั้นคติกาละช่างหม้อและโชติปาลมานพอันพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาถรรพ์ให้ล่าเริงด้วยธรรมิกถาเลิศเพลินชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วลุกจากอาสนะถวายอภิวาททำประทักษิณแล้วหลีกไปดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นโชติปาลมานพได้ถามกติกาละช่างหม้อว่าเพื่อนกติกาละเมื่อท่านฟังธรรมนี้อยู่และเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตหรือหนอกติกาละกล่าวว่าเพื่อนโชติปาละท่านก็รู้อยู่ว่าเราต้องเลี้ยงมารดาบิดาซึ่งเป็นคนตาบอดผู้ชราแล้วไม่ใช่หรือโชติปาละกล่าวว่าเพื่อนคติกาละถ้าเช่นนั้นเราจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นคติกาละช่างหม้อและโชติปาลมานพได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งคติกาละช่างหม้อได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี้โชติปาลมานพเป็นสหายรักของข้าพระพุทธเจ้าขอพระผู้มีพระภาคทรงให้โชติปาลมานพนี้บวชเถิดดังนี้โชติปาลมานพได้บรรพชาอุปสมบทแล้วในสำนักพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะครั้นเมื่อโชติปาลมานพอุปสมบทแล้วไม่นานประมาณกึ่งเดือนพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในเวลิปนิคมสมควรแก่พระพุทธาภิรมย์แล้วเสด็จหลีกจาริกไปทางพระนครพาราณสีเสด็จจาริกไปโดยลำดับถึงพระนครพาราณสีแล้วดูก่อนอานนท์ได้ยินว่าในคราวนั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะประทับอยู่ณป่าอิสิปตานมฤคทายวันใกล้พระนครพาราณสีครั้งนั้นพระเจ้ากาสีทรงพระนามว่ากิกิได้ทรงตรัสว่าได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะเสด็จถึงพระนครพาราณสีประทับอยู่ณป่าอิสิปตานมฤคทายวันใกล้พระนครพาราณสีครั้งนั้นพระเจ้ากิกิกาสิกราชรับสั่งให้ที่พระราชยานที่ดีๆแล้วทรงราชยานอย่างดีเสด็จออกจากพระนครพาราณสีด้วยราชยานอย่างดีด้วยราชานุภาพอย่างยิ่งใหญ่เพื่อจะเฝ้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะเสด็จไปโดยเท่าที่ยานจะไปได้แล้วทรงลงจากราชยานเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วประทับนั่ง
ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งดูก่อนอานนท์พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะทรงยังพระเจ้ากิกิคาสิกราชให้ทรงเห็นแจ้งให้ทรงสมาทานให้ทรงอาถรรพ์ให้ทรงล่าเริงด้วยธรรมิกถาลำดับนั้นพระเจ้ากิกิคาสิกราชได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จงทรงรับภัตตาหารของหม่อมฉันในวันพรุ่งนี้พระผู้มีพระภาคทรงรับด้วยอาการดุษณียภาพพระเจ้ากิกิคาสิกราชทรงทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้วเสด็จลุกจากอาสนะถวายบังคมแล้วทรงทำพระทักษิณแล้วเสด็จหลีกไปพอล่วงราตรีนั้นไปพระเจ้ากิกิคาสิกราชรับสั่งให้ตกแต่งขานียโภชนียะอันปราณีตล้วนแต่เป็นข้าวสาลีอันขาวและอ่อนมีแกงและกับเป็นอเนกในพระราชนิเวศของเท้าเธอแล้วรับสั่งให้ราชบุรุษไปกราบทูลภัตตาการว่าได้เวลาแล้วพระเจ้าข้าภัตตาหารสำเร็จแล้วดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังพระราชนิเวศของพระเจ้ากิกิคาสิกราชประทับนั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวายพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ลำดับนั้นพระเจ้ากิกิคาสิกราชทรงอังคาดภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้อิ่มน้ำเพียงพอด้วยของเคี้ยวของฉันอันปราณีตด้วยพระหัตถ์ของเท้าเธอพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จแล้วทรงวางพระหัตถ์จากบาทแล้วพระเจ้ากิกิคาสิกราชทรงถืออาสนะต่ำอันหนึ่งประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคทรงรับการอยู่จำพรรษาณเมืองพาราณสีของหม่อมฉันเถิดหม่อมฉันจักได้บำรุงพระสงฆ์เห็นป่านนี้พระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่าอย่าเลยมหาบพิตรอาตมาภาพรับการอยู่จำพรรษาเสียแล้วแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามพระเจ้ากิกิคาสิกราชได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคทรงรับอยู่การจำพรรษาณเมืองพาราณสีของหม่อมฉันเถิดหม่อมฉันจักได้บำรุงพระสงฆ์เห็นป่านนี้แม้ครั้งที่สามพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่าเลยมหาบพิตรอาตมาภาพรับการอยู่จำพรรษาเสียแล้วครั้งนั้นพระเจ้ากิกิคาสิกราชทรงเสียพระทัยทรงโทมนัสว่าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงรับการอยู่จำพรรษาณเมืองพาราณสีของเราเสียแล้วดังนี้ได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีใครที่อื่นเป็นอุปถากยิ่งกว่าหม่อมฉันหรือมีอยู่มหาบพิตรที่นิคมชื่อเวภาลิกานิคมชื่อเวภาลิกาช่างหม้อชื่อคติกาละอยู่ในนิคมนั้นเขาเป็นอุปถากของอาตมาภาพนับเป็นอุปถากชั้นเลิศพระองค์แลทรงเสียพระทัยมีความโทมนัสว่าพ
พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงรับการอยู่จำพรรษาในเมืองพาราณสีของเราเสียแล้วความเสียใจและความโทมนัสนี้นั้นย่อมไม่มีและจักไม่มีในช่างหม้อชื่อคติกาละดูก่อนมหาบพิตรช่างหม้อชื่อคติกาละแลถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเว้นขาดจากปาณาติบาตเว้นขาดจากอทินนาทานเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารเว้นขาดจากมุสาวาทเว้นขาดจากน้ำเมาคือสุราและเมลัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทดูก่อนมหาบพิตรช่างหม้อชื่อคติกาละเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่ดูก่อนมหาบพิตรช่างหม้อชื่อคติกาละเป็นผู้หมดสงสัยในทุกข์ในสมุทัยในนิโรธในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาบริโภคพัดมื้อเดียวละพฤติพรหมจรรย์มีศีลมีกัลยาณธรรมปล่อยวางแก้วมณีและทองคำปราศจากการใช้ทองและเงินดูก่อนมหาบพิตรช่างหม้อชื่อคติกาละแลไม่ขุดเป็นดินด้วยสากและด้วยมือของตนนำมาแต่ดินตลิ่งพังหรือขุยหนูซึ่งมีอยู่ด้วยหาบทำเป็นภาชนะแล้วกล่าวอย่างนี้ว่าในภาชนะนี้ผู้ใดต้องการจงวางถุงใส่ข้าวสารถุงใส่ถั่วเขียวหรือถุงใส่ถั่วดำไว้แล้วนำภาชนะที่ต้องการนั้นไปเถิดดูก่อนมหาบพิตรช่างหม้อชื่อคติกาละเลี้ยงมารดาบิดาผู้ชราตาบอดช่างหม้อชื่อคติกาละเป็นอุปาติกะจะปรินิพพานในภพนั้นมีการไม่กลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะโอลัมภาคียสังโยชน์5ประการหมดสิ้นไปดูก่อนมหาบพิตรครั้งหนึ่งอาตมาภาพอยู่ที่นิคมชื่อเวภาลิคะนั่นเองเวลาเช้าอาตมาภาพนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปหามารดาบิดาของคติกาละช่างหม้อถึงที่อยู่แล้วได้ถามว่าดูเถิดนี่คนหาอาหารไปไหนเสียเล่ามารดาบิดาของคติกาละช่างหม้อตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุปถากของพระองค์ออกไปเสียแล้วขอพระองค์จงเอาข้าวสุกจากหม้อข้าวนี้เอาแกงจากหม้อแกงฉันแล้วลุกจากอาสนะหลีกไปลำดับนั้นคติกาละช่างหม้อเข้าไปหามารดาบิดาถึงที่อยู่แล้วได้ถามว่าใครมาเอาข้าวสุกจากหม้อข้าวเอาแกงจากหม้อแกงบริโภคแล้วลุกจากอาสนะหลีกไปมารดาบิดาตอบว่าดูก่อนพ่อพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเอาข้าวสุกจากหม้อข้าวเอาแกงจากหม้อแกงเสวยแล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไปครั้งนั้นคติกาละช่างหม้อมีความคิดเห็นว่าเป็นลาภของเราหนอ
เราได้ดีแล้วหนอที่พระผู้มีพระภาคทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้แก่เราดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นปิติและสุขไม่ละกติกาละช่างหม้อตลอดกึ่งเดือนไม่ละมารดาบิดาตลอด7 วันดูก่อนมหาบพิตรครั้งหนึ่งอาตมาภาพอยู่ที่เวภาลินิคมนั่นเองครั้งนั้นเวลาเช้าอาตมาภาพนุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปหามารดาบิดาของกติกาละช่างหม้อถึงที่อยู่แล้วได้ถามว่าดูเถิดนี่คนหาอาหารไปไหนเสียเล่ามารดาบิดาของกติกาละช่างหม้อตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุปถาของพระองค์ออกไปเสียแล้วขอพระองค์จงเอานมสดจากกระเช้านี้ทรงเอาแกงจากหม้อแกงนี้เสวยเถิดดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นอาตมาภาพได้เอานมสดจากกระเช้าเอาแกงจากหม้อแกงฉันแล้วลุกจากอาสนะหลีกไปลำดับนั้นกติกาละช่างหม้อเข้าไปหามารดาบิดาถึงที่อยู่แล้วได้ถามว่าใครมาเอานมสดจากกระเช้าเอาแกงจากหม้อแกงบริโภคแล้วลุกจากอาสนะหลีกไปมารดาบิดาตอบว่าดูก่อนพ่อพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเอาขนมสดจากกระเช้าเอาแกงจากหม้อแกงเสวยแล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไปครั้นกติกาละช่างหม้อมีความคิดเห็นว่าเป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอที่พระผู้มีพระภาคทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้แก่เราดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นปิติและสุขไม่ละกติกาละช่างหม้อตลอดกึ่งเดือนไม่ละมารดาบิดาตลอด7 วันดูก่อนมหาบพิตรครั้งหนึ่งอาตมาภาพอยู่ที่เวภาลินิคมนั่นเองก็สมัยนั้นกุฏิรั่วอาตมาภาพจึงเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงพากันไปดูหญ้าที่นิเวศของกติกาละช่างหม้อเมื่ออาตมาภาพกล่าวอย่างนี้แล้วภิกษุเหล่านั้นได้กล่าวกับอาตมาภาพว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหญ้าที่นิเวศของกติกาละช่างหม้อไม่มีแต่หญ้าที่มุงหลังคาเรือนที่กติกาละช่างหม้ออยู่เท่านั้นอาตมาภาพได้สั่งภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงพากันไปลื้อหญ้าที่มุงหลังคาเรือนที่กติกาละช่างหม้ออยู่มาเถิดดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นภิกษุเหล่านั้นไปลื้อหญ้าที่มุงหลังคาเรือนที่กติกาละช่างหม้ออยู่มาแล้วลำดับนั้นมารดาบิดาของกติกาละช่างหม้อได้กล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่าใครมาลื้อหญ้ามุงหลังคาเรือนเล่าภิกษุทั้งหลายตอบว่าดูก่อนน้องหญิงกุฏิของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะรั่วมารดาบิดากติกาละช่างหม้อได้กล่าวว่าเอาไปเถิดเจ้าข้าเอาไปตามสะดวกเถิดท่านผู้เจริญ
ครั้งนั้นคติกาละช่างหม้อเข้าไปหามารดาบิดาถึงที่อยู่ แล้วได้ถามว่าใครมาลือย่ามุงหลังคาเรือนเสียเล่ามารดาบิดาตอบว่าดูก่อนพ่อภิกษุทั้งหลายบอกว่ากุฏิของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะรั่วดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นคติกาละช่างหม้อมีความคิดเห็นว่าเป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอที่พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้แก่เราดูก่อนมหาบพิตรครั้งนั้นปิติและสุขไม่ละคติกาละช่างหม้อตลอดกึ่งเดือนไม่ละมารดาบิดาตลอด7 วันและครั้งนั้นเรือนที่คติกาละช่างหม้ออยู่ทั้งหลังนั้นมีอากาศเป็นหลังคาอยู่ตลอด3 เดือนถึงฝนตกก็ไม่รั่วดูก่อนมหาบพิตรคติกาละช่างหม้อมีคุณเห็นปานนี้ก็ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเป็นลาภของคติกาละช่างหม้อแล้วคติกาละช่างหม้อได้ดีแล้วที่พระผู้มีพระภาคทรงคุ้นเคยอย่างยิ่งเช่นนี้แก่เขาดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นพระเจ้ากิกิกาสิกราชได้ทรงเกวียนบรรทุกข้าวสารข้าวปัณณมูทุทิกสาลีประมาณ500 เล่มและเครื่องแกงอันสมควรแก่ข้าวสารนั้นไปพระราชทานแก่คติกาละช่างหม้อครั้งนั้นราชบุรุษทั้งหลายเข้าไปหาคติกาละช่างหม้อแล้วได้กล่าวว่าดูก่อนท่านผู้เจริญนี้ข้าวสารนี้บรรทุกมุติกสาลีบรรทุกเกวียนประมาณ500 เล่มและเครื่องแกงอันสมควรแก่ข้าวสารนั้นพระเจ้ากิกิกาสิกราชทรงมาพระราชทานแก่ท่านแล้วจงรับของพระราชทานเหล่านั้นไว้เถิดคติกาละช่างหม้อได้ตอบว่าพระราชาผู้มีราชกิจมากมีพระราชกรณียกิจมากของที่พระราชทานมานี้อย่าเป็นของข้าพเจ้าเลยจงเป็นของหลวงเถิดดูก่อนอานนท์เธอจะพึงมีความคิดเห็นว่าสมัยนั้นคนอื่นได้เป็นโชติปาละมานพแน่นอนแต่ข้อนั้นเธอไม่ควรเห็นอย่างนั้นสมัยนั้นเราได้เป็นโชติปาละมานพพระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้วท่านพระอานนท์ยินดีชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วดังนี้แล